เราจะอ่านปฐมกาลบทที่12ข้อที่10ด้วยกันนะครับปฐมกาลบทที่12ข้อที่10เกิดการกันดารอาหารในแผ่นดินนั้นอับรามจึงลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยว่ามีการกันดารอาหารหนักในแผ่นดิน하나님께서는 아브라함에게 가나안 땅으로 가라는 명령을 하십니다. พระเจ้าบัญชาอับราฮัมว่าอย่างไรครับก็คือจงออกจากบ้านของบิดาแล้วก็ไปตามพระเจ้าทรงนำ 아브라함은 하나님의 명령에 따라 가나안 땅에 들어갑니다. และอับราฮัมก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังนะครับเชื่อฟัง 그런데 가나안 땅에 들어가자마자 기근을 만납니다. แล้วเมื่อเข้าแผ่นดินคานาอันแล้วก็ได้เจอการดารอาหารนะครับการดารอาหาร 그것도 아주 심한 기근이었습니다. เป็นการดารอาหารนะครับที่หนักนะครับได้เจอ 가나안 땅이 어떤 땅이죠? แผ่นดินคานาอันเป็นแผ่นดินอะไรครับ 하나님이 주시겠다고 한 땅입니다. เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าเราจะให้แก่เจ้าใช่ไหมครับ 약속의 땅이에요. เป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า 하나님이 약속한 땅이면 젖과 꿀이 흐르는 땅일 텐데 เมื่อถ้าเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาแล้วนะครับต้องเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับอุดมสมบูรณ์ 아브라함이 만난 땅은 극심한 기근이 있는 แต่ 땅이었습니다. แผ่นดินที่อับราฮัมได้นั้นก็คือแผ่นดินที่เป็นการดารอาหารอยู่นะครับท่าน 그래서 아브라함은 먹고 살기 위해서 가나안에 들어가자마자 그곳을 떠나야 했습니다. ก็เลยอับราฮัมนะครับต้องออกจากแผ่นดินคานาอันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่กินได้ก็เลยต้องนะครับพาครอบครัวไปที่อื่นเลย 성경에서 가나안에 대해 맨 처음 언급한 말은 그 땅에 기근이 들었으므로라는 말입니다. นะครับในพระคัมภีร์นะครับคำแรกที่นะครับเกี่ยวกับลักษณะของแผ่นดินคานาอันก็คือนะครับการดารอาหารเกิดขึ้นที่นั่น 아브라함은 하나님의 지시에 따라 가나안 땅에 들어왔어요. และอับราฮัมก็เข้าในแผ่นดินคานาอันตามพระเจ้าทรงนำและคำสัญญาของพระเจ้า 그런데 생각했던 그 땅이 아닌 거예요. แต่นะครับเป็นคาดหวังว่าเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่เข้าแล้วก็ไม่ใช่นะครับเป็นแผ่นดินที่นะครับขัดสนมากแล้วก็การดารอาหาร 저희도 2년 전에 처음 하나님의 말씀에 순종하여 이 태국 땅에 왔습니다. ข้อความของอาจารย์เลยนะครับเข้ามาเมืองไทยนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ2 ปีที่แล้ว 호텔을 2주간 예약하고 왔어요. แล้วก็จองโรงแรมจองที่พักนะครับประมาณ2 สัปดาห์ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้ามาเมืองไทยนะครับจองที่พักสำหรับ2 อาทิตย์นะครับจองที่เกาหลีนะ 저희 생각에는 2주면 집을 구할 수 있다고 생각을 เพราะว่า 했습니다. คาดว่า2 อาทิตย์ก็พอที่จะหาที่พักได้ 하지만 2, 3개월 동안 저희는 집을 구하지 못하고 네. 계속 옮겨 다녀야 ไม่ 했습니다. ใช่นะครับไม่ได้หาที่พักที่เหมาะกับครอบครัวของเราก็เลยต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะครับก็เลยต้องย้ายที่พักนะครับอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาในช่วง3 เดือนนั้น 저희는 집을 구하지 못한 채 우리 큰아이는 초등학교에 입학을 했습니다. ตอนนั้นยังไม่มีที่พักนะครับแต่แล้วก็ลูกชายคนโตนะครับก็เข้าโรงเรียนประถมป .1 저희 생각과 다르게 주님이 저희를 위해 집을 준비하셨을 줄 알았는데 그게 아니었어요. ข้าพเจ้าหวังว่าก่อนที่มาเมืองไทยนะครับพระเจ้าจะเตรียมนะครับที่พักที่เหมาะกับครอบครัวของเราแน่นอนแต่เมื่อเข้ามาเมืองไทยแล้วไม่ใช่นะครับมันผิดหวังมากเลย 그래서 이 아브라함이 낯선 땅에 들어가 준비되어지 않는 그 땅을 밟았을 때 그 심정을 저희는 조금은 이해할 수 있을 것 같습니다. เพราะครอบครัวเราแล้วก็อาจารย์กับภรรยาก็อาจจะเข้าใจความรู้สึกของอับราฮัมตอนที่เข้าในแผ่นดินคานาอันก็มีความรู้สึกอย่างไรก็อาจจะเข้าใจนะครับบางส่วนได้ 아브라함은 생각했습니다. 이것이 약속의 땅인가 젖과 꿀이 흐르는 땅인가 ก็เลยอับราฮัมก็สงสัยว่าอันนี้แผ่นดินของที่พระเจ้าสัญญาไว้จริงๆเหรอมีอุดมสมบูรณ์มีน้ำพึ่งแล้วก็น้ำนมมีจริงเหรอ 더 이상 가나안에 있을 수 없어 이들은 어디로 갔죠? 애굽으로 갔습니다. ก็เลยอับราฮัมก็ไปหาที่ดินที่ดีกว่านั้นก็คือนะครับอียิปต์นะครับไปอียิปต์พาครอบครัวไปที่อียิปต์ 애굽은 사막이지만 가나안은 젖과 꿀이 흐르는 땅입니다. นะครับก็คืออียิปต์นะครับเป็นทินทุรกันดารนะครับทินทุรกันดารแต่คานาอันแผ่นดินคานาอันก็เป็นมีทั้งน้ำพึ่งน้ำนมนะครับตามที่พระเจ้าตรัสไว้ 그러면 기근이 들어도 가나안이 아니라 애굽에 들어와야 맞는 게 아닌가요? ก็เลยเมื่อเกิดการดารอาหารขึ้นนะครับต้องอยู่ใน
คานาอันใช่ไหมคานาอันที่มีน้ำนมและน้ำผึ้ง 그런데 아브라함은 가나안이 아닌 애굽으로 가서 양식을 구합니다. แต่เกิดการดันอาหารขึ้นแล้วก็อับราฮัมก็ไปที่อียิปต์ทันทีเลยนะครับแล้วก็หาของกินที่นั่น 애굽에는 나일강이 있었어요. ในอียิปต์นะครับมีแม่น้ำไนล์นะครับมีแม่น้ำไนล์ 이 강은 세계에서 두 번째로 긴 และ 강입니다. แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะครับลำดับที่สองของทั่วโลก 나일강 지대는 4달 동안 홍수가 나는데 นะครับแล้วก็ริมแม่น้ำนะครับมีน้ำท่วมบ่อยนะครับน้ำท่วมเสมอ 그 물살에 떠내려온 기름진 흙 때문에 씨앗을 아무데나 뿌려도 농사가 잘 되는 거예요. ก็เลยนะครับริมแม่น้ำนะครับมีอุดมสมบูรณ์นะครับเมื่อวันเมล็ดพืชนะครับจะงอกขึ้นมาอย่างอัตโนมัติไม่ต้องดูแลละเอียดไม่ต้องดูแลนะครับแต่มีน้ำตลอดก็เลยทำให้งอกขึ้นมา 그래서 애굽인들은 홍수가 신의 축복이라고 여겼습니다. ก็เลยนะครับคนอียิปต์ก็ถือกันว่านะครับเมื่อแม่น้ำท่วมนะครับอันนี้เป็นพระพรของพระเจ้าของพวกเขานะเมื่อน้ำท่วมนะครับจากแม่น้ำก็เป็นพระพรของพระเจ้าของพวกเขาถือ 그래서 กันว่าอย่างนั้น 애굽은 이 나일강으로 인하여 큰 강대국이 되었습니다. ก็เลยนะครับอียิปต์นะครับกลายเป็นประเทศใหญ่มากและมีความแข็งแกร่งมากเพราะนะครับความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำไนล์ 그런데 왜 가나안에는 그렇게 반대로 기근이 자주 들었을까요? แต่ทำไมนะครับแผ่นดินคานาานนะครับเกิดการดันอาหารหลายครั้งบ่อยครั้งเสมอตลอดเวลาเพราะอะไรครับ 가나안에는 요단강 그 작은 강 하나밖에 없었습니다. เพราะว่าในคานาานนะครับมีแม่น้ำเส้นเดียวสายเดียวเท่านั้นก็คือแม่น้ำจอร์แดนนะครับแม่น้ำจอร์แดนสายเดียวเท่านั้น 그 요단강이 짜우프라강이나 메콩강처럼 큰 강이 아닙니다. นะครับแล้วก็แม่น้ำจอร์แดนนะครับไม่ใช่แม่น้ำเหมือนแม่น้ำใหญ่อย่างแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่คงไม่ใช่เป็นแม่น้ำแบบนั้นนะครับแม่น้ำที่ไม่ค่อยนะครับยาวไม่ค่อยใหญ่ 우리가 지방에서 볼 수 있는 큰 하천이나 넓은 운하 정도의 크기입니다. อาจจะเป็นลำธารนะครับที่นะครับไม่ใหญ่มากเส้นหนึ่งเท่านั้น 그래서 이스라엘은 비가 오지 않으면 흉년이 들고 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคานาอันก็เกิดการดันอาหารบ่อยครั้ง 흉년이 들면 먹을 게 없어 죽기 때문에 하나님만을 바라보며 살 수밖에 แล้วการ 없었습니다. ดันอาหารเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีของกินนะครับก็เลยคนชนชาติอิสราเอลในแผ่นดินคานาอันก็มองแต่พระเจ้าได้นะครับมองสิ่งที่ทำได้ก็คือมองพระเจ้า 그래서 하나님께서 순종하지 않으면 하늘의 문을 닫고 비를 내려주시지 ก็เลยพระเจ้า 않겠다고 ฟื้น 경고를 ฟูชี 하신 วิตของ 겁니다. พวกเขานะครับเมื่อพวกเขาดื้อดึงนะครับไม่เชื่อฟังก็พระเจ้าเปิดฟ้านะครับแล้วก็ฝนก็ไม่ตกเลย 사랑하는 성도 여러분, พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ 이처럼 하나님의 약속의 땅 가나안에도 기근은 찾아옵니다. นะครับแม้เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาว่านะครับเป็นแผ่นดินแห่งพระพรนะครับแม้เป็นอย่างนั้นก็มีการดันอาหารที่นั่นนะครับการดันอาหาร 그러게 우리가 하나님을 믿고 믿음 생활을 할 때도 인생의 기근이 찾아올 수 เพราะฉะนั้น 있습니다. นะครับชีวิตคริสเตียนนะครับก็จะเกิดนะครับช่วงการดันอาหารด้วยแม้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าก็มีฤดูนะครับที่แห้งแล้งแล้วก็มีการดันอาหารในชีวิตของเราด้วย 이 사실은 이상한 것이 아닙니다. สิ่งนี้นะครับสิ่งที่น่าแปลกสิ่งที่แปลกใจไม่ใช่นะครับสิ่งที่ไม่แปลกนะครับไม่แปลก 하나님을 믿지 않는 사람들은 하나님을 믿으면 어려움이 없고 잘 살아야지 เพราะคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ส่วนใหญ่คิดว่าเมื่อเราเชื่อแล้วต้องดีขึ้นทุกอย่างต้องได้รับพระพรนะครับมากกว่าเดิมแน่นอนคิดว่าอย่างนั้นนะครับ 왜 똑같은 어려움을 당하며 사냐고 ถ้าเชื่อ 말합니다. แล้วก็ทำไมเจอปัญหาเดิมๆหรือบางทีก็ปัญหาก็นะครับมันมีมากขึ้นอย่างนี้นะครับก็บางทีก็มีความสงสัยแบบนี้นะ 심지어 믿는 사람들 생각에도 แล้วถ้าเป็นแม้เป็นคริสเตียนนะครับที่เป็นคริสเตียนมานานนะครับมานานพอสมควรก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน 내가 이렇게 열심히 하나님을 믿고 헌신하며 기도 생활하는데 왜 나한테 이런 일이 생기냐고 รับ 얘기합니다. ใช้พระเจ้าแล้วก็ยังเต็มใจแล้วก็มันทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพระเจ้าแต่ทำไมปัญหาแบบนี้ก็เกิดขึ้นทำไมพระเจ้าทำแบบนี้นะครับมีความสงสัยก็อยู่ในชีวิตคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนมานานพอสมควรด้วย 믿음 생활 열심히 해도요. เพราะฉะนั้นนะครับก็ถ้าเราเป็นชีวิตไฟวิญญาณที่เข้มแข็งแม้เป็นอย่างนั้นนะครับ 질병도 있고 ก็โรคเจ็บป่วยก็เกิดขึ้น 재정적인 어려움도 นะครับ 있고 บางทีก็ปัญหาด้าน
การเงินก็เกิดขึ้น 인간 관계에 대한 어려움도 ความสัมพัน 있습니다. ธ์กับผู้อื่นก็นะครับมันมีปัญหาเกิดขึ้น 하지만 하나님을 믿는 사람과 믿지 않는 사람은 แต่นะครับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์และคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์แตกต่างกันยังไงครับ 같은 고난은 당하지만 แม้ว่ามีปัญหาคล้ายๆกันปัญหามันเรื่องเดียวกันก็เกิดขึ้นในชีวิตทั้งสองคน 반응은 달라야 แต่ 합니다. การตอบสนองของสองคนนั้นแตกต่างกัน 즉 고난을 바라보는 그 시선이 달라야 ก็คือ 됩니다. มุมมองนะครับของสองคนนี้แตกต่างกัน 이 고난 속에서도 하나님이 함께 하신다는 믿음이 있어야 하고요. แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหามากมายนะครับแล้วก็คริสเตียนก็ต้องเชื่อว่าในท่ามกลางปัญหาเหล่านี้พระเจ้าก็อยู่กับเราด้วย 이 고난은 하나님의 선하신 뜻 안에 있는 과정이라고 แล้วปัญหาทุก 생각합니다. อย่างที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าจะใช้อยู่ให้เราได้รับประโยชน์ไฟวิญญาณให้เราเข้มแข็งขึ้นพระเจ้ามีความประสงค์ที่ดีต่อเรา 이 고난이 이 땅에서의 전부가 아니라 เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่นะครับมันเกิดขึ้นใน 우리에게 영원한 하늘 소망이 있기 때문에 เพราะว่าเราทุกคนคริสเตียนเราทุกคนมีความหวังที่แท้จริงในแผ่นดินนิรันดร์ของพระเจ้า 이 땅에서의 고난은 잠깐이지만 ก็เลยปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับเป็นปัญหาชั่วคราว 하나님 안에서 누릴 영광은 영원하다는 แต่ 믿음의 พระสิทธิ์ 시선이 ที่เรา 있어야 ได้รับ 됩니다. จากพระเจ้านั้นดำรงนิรันดร์ 이스라엘 백성들은 노예 신분에서 자유로도 광야에 ชนชาติ 들어갔습니다. อิสราเอลก็ได้พ้นจากการเป็นทาสของคนอียิปต์นะครับแล้วก็เข้ามาในคานาอันนะครับโดยมีเสรีภาพนะครับโดยมีนะครับเสรีภาพ 광야는 아무것도 없는 곳입니다. ทินทุรกันดารนะครับก็คือเป็นที่แห้งแล้งที่ไม่ค่อยมีอะไรสักอย่าง 오직 주님이 주시는 물과 식량으로 하루하루를 살아가는 곳입니다. ต้องรอนะครับสิ่งที่พระเจ้าประทานน้ำหรืออาหารต้องรอสิ่งที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าที่ดินก็ไม่ค่อยมีอะไรสักอย่าง 우리는 지금 광야에 있습니다. เราทุกคนนะครับเป็นชีวิตในทินทุรกันดารนะครับ 우리가 하나님을 위해 살겠다고 하는 고백한 순간 우리는 광야라는 학교에 들어간 겁니다. เมื่อเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนของพระเจ้านะครับนั้นหมายความว่าเรากำลังเข้าในโรงเรียนแห่งทินทุรกันดารโรงเรียนทินทุรกันดารเราก็เข้าในโรงเรียนนั้นเพื่อเรียนรู้ 나의 모든 삶의 방향이 나의 위주가 아니라 แล้วก็ทิศทางของเราก็เป็นทิศทางใหม่จริงๆนะครับก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของในชีวิตของเราเท่าไหร่ 하나님의 위주로 내가 살아가고 있다면 แต่เราก็ดำเนินชีวิตโดยมีพระเจ้าเป็นเจ้าของ 이미 나는 광야에 들어있는 นะครับ 겁니다. สิ่งนั้นนะครับเป็นชีวิตในโรงเรียนทินทุรกันดาร 광야는 정말 척박한 땅이요 아무것도 없는 ทินทุร 땅입니다. กันดารเป็นที่แห้งแล้งนะครับที่มีความขัดสนมากมายตลอด 제가 복음을 전하기 위해 4주 동안 튀르키 지역에 반을 다녔습니다. ข้าพเจ้าเคยไปประเทศตุรกีนะครับ4 สัปดาห์นะครับเพื่อประกาศพระกิตติคุณกับคนตุรกีที่นั่น4 สัปดาห์ 다니면서 광야도 만났어요. แล้วก็เคยเจอทินทุรกันดารจริงๆนะครับที่แห้งแล้งจริง 온통 갈색뿐이었고 ๆก็มีแต่ดินนะครับเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดเลย 가끔 보이는 나무 몇 그루밖에 ก็ได้ 없었습니다. เจอนะครับต้นไม้ที่แรกๆนะครับบางต้นเท่านั้นไม่เยอะ 아무것도 없었어요. ไม่มีอะไรสักอย่างในทินทุรกันดารจริง 하나님을 위해 내가 살겠다고 고백하면 เมื่อเรานะครับบอกกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าจะนะครับยอมแล้วก็จำนนรับใช้พระเจ้า 정말 그렇게 살아가고 있다면 เมื่อเราเป็นชีวิตที่นะครับรับใช้พระเจ้าอยู่ 우리는 광야에 있는 것이고 เราต้องรู้ว่าชีวิตท่านนะครับเป็นชีวิตในโรงเรียนทินทุรกันดาร 광야에 있다면 ถ้าเราก็เป็นชีวิตในโรงเรียนทินทุรกันดาร 주님만 의지하고 เราต้องพึ่งพาพระเจ้าองค์เดียว 주님이 주시는 은혜로 살아가야 เราต้อง 합니다. ได้รับพระคุณจากพระเจ้าเพียงผู้เดียว 마태복음 5장에 팔복에 대한 말씀이 นะครับใน 있습니다. มัทธิวบทที่5นะครับมีพระพร8ประการใช่ไหมที่พระเยซูคริสต์สอนนะครับบนเนินเขา 이 팔복의 시작이 뭐죠? แล้วพระพรนะครับพระพรทั้ง8ประการนะครับเริ่มจากเรื่องอะไรครับ 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 그들의 ก็คือ 것이며 คนที่ขัดสนคนที่กระหายในจิตวิญญาณในชีวิตของเขาจะเป็นพรเขาจะเป็นสุข 심령의 가난으로부터 시작합니다. ก็คือนะครับเริ่มจากความนะครับกระหายนะครับความกระหายจิตวิญญาณของเขานะครับจิตวิญญาณมันครับกระหายอยู่ 이 가난은 조금 부족한 상태가 아니라
ก็เลยความยากลำบากนะครับในเรื่องพระคันเป็ดพระพรเป็ดประการที่พระเยซูสอนนั้นไม่ใช่ความอุดมสมบูรณ์นะครับทางโลกของแบบโลกนะครับ 의지할 것이 전혀 없는 극심한 가난을 เป็น 말합니다. ชีวิตที่นะครับที่ไม่มีอะไรที่เขาพึ่งพาได้นะครับความยากลำบากที่พระเยซูคริสต์สอนนั้นก็คือนะครับความขัดสนความยากลำบากที่ไม่มีที่พึ่งนะครับในชีวิตของเขา 그래서 하나님께서 나에게 이 심령이 가난한 나에게 ก็เลยพระเจ้าก็นะครับตรัสกับเรา 나에게 은혜를 주시지 않으면 นะครับก็คือพระเจ้าต้องนะครับประทานพระคุณแก่เราถึงจะอยู่ได้ 나의 영혼은 죽는 거예요. นะครับถ้าไม่มีพระเจ้าถ้าไม่มีพระคุณนะครับจิตวิญญาณของเราก็อยู่ไม่ได้จิตวิญญาณของเราก็ตาย 그래서 심령이 가난한 사람은 ก็เลยจิตวิญญาณที่กระหายอยู่หิวกระหาย 하나님 은혜를 전적으로 의지할 수밖에 เขาก็ 없습니다. เป็นชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าเพียงผู้เดียวตลอดเวลาอย่างเต็มที่ 하나님 은혜의 비를 내 영혼 가운데 뿌려 주시옵소서. ก็เลยขอพระเจ้าเปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์และเทพระพรเหนือชีวิตของข้าพเจ้า 땅에 떨어진 은혜라도 좋습니다. นะครับพระคุณที่ตกบนพื้นดินก็ได้ขอแสวงหาพระพรที่มาจากพระเจ้า 주님이 주신 은혜가 없으면 ถ้าไม่มีพระคุณที่มาจากพระเจ้านะครับในชีวิตของเรา 저는 죽습니다. เราก็ตายแน่ 이렇게 간절히 하나님을 찾는 사람이 คนที่แสวงหาพระเจ้าอย่างความเต็มใจความสมัครใจความเต็มที่อย่างนี้นะครับ 극심한 가난한 심령이 돼서야 เขาก็เป็นคนที่หิวกระหายไฟจิตวิญญาณจริงๆนะครับ 그 빈 마음을 천국으로 채워주시는 และ 거예요. พระเจ้าเติมเต็มจิตวิญญาณของเขานะครับให้เต็มล้นด้วยพระคุณและความสุขแห่งสวรรค์ 아브라함은 가나안에 들어와서 하나님에게 3번 ก็เลย 실망했습니다. อับราฮัมนะครับก็ผิดหวังกับพระเจ้าเพราะการดานอาหารเกิดขึ้นในแผ่นดินคานาอันนะครับเคยผิดหวังกับพระเจ้า3 ครั้ง 첫 번째는 ครั้งที่1นะครับ 와서 보니 젖과 꿀이 흐르는 땅이 아니라는 ครั้งที่ 거예요. 1ก็เข้ามาตอนแรกนะครับก็คือเห็นว่าไม่มีน้ำนมไม่มีน้ำผึ้งในแผ่นดินนี้ก็เลยผิดหวังไป 두 번째는 ครั้งที่2นะครับ 오자마자 기근 때문에 실망을 เขา 했습니다. ก็มันไม่มีอะไรแต่เกิดการดานอาหารฤดูการดานอาหารก็มันเกิดขึ้นด้วย 세 번째는 ครั้งที่3นะครับ 하나님이 나에게 자손을 주시겠다고 พ 약속을 ระเจ้า 하셨는데 สัญญาว่าจะนั้นให้นะครับให้ลูกหลานแก่เราแก่อับราฮัมนะแก่อับราฮัมแน่นอนแต่ 아무리 기다려도 자식을 네. 주지 않아 รอนาน 실망했습니다. นะครับก็ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรนะครับที่จะได้มีลูกของตัวเองนะ 아브라함이 가나안에 75세에 왔습니다. ก็เลยอับราฮัมนะครับเข้ามาในแผ่นดินคานาอันตอนอายุ75 ปี 그리고 몇 살에 이삭을 낳았죠? นะครับแล้วก็เขาก็ได้มีลูกชายของเขาอิสักนะครับตอนอายุกี่ปีนะครับอายุกี่ปี 100세에 ก็ 나왔습니다. คืออายุ100 ปีนะครับตอนนั้นเขาก็ได้มีลูกชายของเขา 25년을 기다린 ก็เขา 거예요. ก็รอคอย25 ปีนะครับเพื่อจะได้มีลูกชายของเขา 이 말은 가나안에 들어와서도 นะครับแม้ว่าเข้าในแผ่นดินคานาอันแล้ว 25년이 지나서야 좋은 일이 เขาก็ 생겼다는 ต้องร 거예요. อนะครับ25 ปีนะครับถึงจะได้นะครับสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเขา 가나안에서 25년 동안은 좋은 일이 거의 없었습니다. ช่วง25 ปีที่อยู่ในคานาอันนะครับไม่ค่อยมีเหตุการณ์ไม่ค่อยมีอะไรดีๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเขา 기근이 들어 애굽으로 내려가야 했고 การดานอาหารเกิดขึ้นทำให้เขาไปอพยพไปที่อียิปต์ 소돔과 고모라 성이 멸망하는 것도 แล้วก็ 보았고 ดูเมืองโซโดมเมืองโคโมรานะครับถูกเผาผลาญไป 끌려간 조카 롯을 구해야 แล้วก็ 했습니다. นะครับหลานคนหนึ่งของอับราฮัมก็คือลูตนะครับก็นั้นถูกจับไปนะครับถูกคนต่างชาติจับไปนะ 이뿐 아니라 아들을 주시지 않아 แล้วพระเจ้าก็ไม่นะครับประทานลูกของเขา 하가를 통해 이스마엘을 낳았는데 ก็เลยเขาก็ได้ลูกนะครับชื่ออิสมาเอลจากมันอะไรครับผู้หญิงคนงานนะครับคนงานในบ้านของเขาอะไรครับเรียกว่าอะไรครับสาวใช้ครับสาวใช้ตอนนั้นนะตอนโบราณนั้น 그것 때문에 가정 불화가 일어나 ก็เลยนะครับก็มันครอบครัวของอับราฮัมก็มันแตกแยกกันตอนนั้น 아브라함은 결국 피눈물을 흘리며 아들 이스마엘을 내보내야 ก็เลยอับรา 했습니다. ฮัมก็ต้องขับไล่อิสมาเอลลูกชายของเขาที่เขาได้จากสาวใช้คนหนึ่งนะครับชื่อฮาการ์นะครับเขาก็ต้องขับไล่ลูกชายอิสมาเอลก็ออกจากบ้าน
이런 고통의 시기를 거친 후 เขาก็ต้องผ่านนะครับความนะครับยากลำบากนะครับหลายเรื่องในชีวิตของเขา 비로소 아들을 주시며 แล้วก็ถึงวันเวลาของพระเจ้าแล้วพระเจ้าประทานลูกชายแก่เขา 그 이름은 이삭이라고 แล้ว 했어요. เขาก็ตั้งชื่อว่าอิสัก 이삭의 이름은 웃음이란 อิสัก 뜻이에요. นะครับหมายถึงการหัวเราะการหัวเราะ 어쩌면 아브라함은 이삭을 낳고서야 비로소 처음 웃었는지 모릅니다. ก็เลยเป็นครั้งแรกนะครับที่อับราฮัมได้น่าจะหัวเราะครั้งแรกนะครับในแผ่นดินคานาอันนะครับในช่วง25 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นครั้งแรกเขาได้หัวเราะ 그런데 하나님께서 แต่พระเจ้าว่า 나에게 웃음을 준 นะครับ 그 이삭을 제물로 바치라고 합니다. แต่พระเจ้าบัญชาให้อับราฮัมทำอะไรแก่อิสักนะครับก็คือฆ่าแล้วก็ถวายเป็นเครื่องเผาบูชาแด่พระเจ้าบนภูเขาโมเรีย 이삭이 어떤 아들입니까? อิสักเป็นลูกชายแบบไหนลูกชายอะไรครับ 25년의 기다림 끝에 갖고 얻은 아들이에요. ต้องรอนะครับ25 ปีแล้วก็ถึงจะได้ลูกชายคนนี้จริง 하지만 아브라함은 네. 그 명령에 순종합니다. ๆแต่อับราฮัมก็ตัดสินใจที่จะเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่พระเจ้าสั่งแก่เขา 아들을 바치라는 하나님의 명령을 듣고 เขาก็ฟังคำสั่งของพระเจ้า 아브라함의 마음은 어땠을까요? ความรู้สึกของอับราฮัมจะเป็นยังไงครับตอนนั้นพี่น้องคาดว่าความรู้สึกของพ่อเป็นยังไง 모리아 산으로 가는 그 사흘 길은 นะครับช่วงเวลา4 วันที่พาลูกชายไปที่ภูเขาโมเรียนะครับ4 วัน 지옥길이었을 거예요. อาจจะเป็นความรู้สึกนรกนะครับนรกอยู่ในนรกจริงๆ4 วันช่วง4 วันที่พาลูกชายไปที่ภูเขาโมเรียเพื่อจะฆ่าถวายเป็นเครื่องบูชา 그 전날 밤 한숨도 못 잤을 거예요. แล้วก็ก่อนที่นะครับน่าจะมัน4 วันนั้นก็ไม่สามารถนอนหลับได้จริงๆนะครับ 아브라함은 하나님을 믿었지만 อับราฮัมก็มีนะครับความเชื่อในพระเจ้าแต่ 부정할 수 없는 인간의 갈등과 고통이 있었을 แต่ 거예요. เขาก็มีความทุกข์นะครับความทุกข์ใจแล้วก็มีความอาจจะมีความสงสัยในเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ในชีวิตของเขา 어떤 갈등이죠? ความสงสัยอะไรครับในชีวิตของอับราฮัม 절망과 희망입니다. นะครับก็คือระหว่างสองทางก็คือความหวังกับความผิดหวังเขาก็อยู่ต่อหน้าทางความหวังและทางความผิดหวังนะครับ 절망은 내 아들이 죽을 수 있다는 ความ 사실이고요. ผิดหวังในเรื่องนะครับความตายของลูกชายที่จะเกิดขึ้นได้ 희망은 ความหวังก็คือ 히브리서 11장 19절에 보면 ฮีบรูบทที่12ข้อที่19 죽은 자 가운데서 달리 살리실 줄로 생각한지라. นะครับในข้อนั้นก็บอกว่าอับราฮัมก็เชื่อว่าพระเจ้าจะฟื้นคนที่ตายนะครับให้ฟื้นขึ้นจากความตายเขาก็มีความเชื่อนะครับที่พระเจ้าจะทำให้คนที่ตายฟื้นขึ้นใหม่นะ 하나님께서 이삭을 다시 살리실지도 모른다는 믿음과 희망을 함께 품고 ก็เลย 있었던 거예요. ในช่วงนั้นในช่วงเดียวในขณะนั้นอับราฮัมก็มีทั้งความผิดหวังและความหวังนะครับมีความสงสัยกลายเป็นความสงสัยในชีวิตของเขา 다행히도 하나님은 아브라함의 마음만을 받으시고 이삭을 살리셨습니다. ยังไงก็มันพระเจ้าก็เตรียมนะครับมันลูกแกนะครับตัวหนึ่งนะครับแทนชีวิตของอิสัก 아내 사라 또한 마찬가지입니다. 네. 아내 사라 또한 แล้วก็ 마찬가지입니다. ภรรยาของอับราฮัมก็เช่นกันนะครับซารานะครับภรรยาของอับราฮัมก็เช่นกัน 그녀도 가나안에 들어가면 เมื่อนะครับเข้าในแผ่นดินคานาอันแล้ว 태의 문이 열리고 금방 아들을 주실 아까- 거라 생각을 อาจ 했을 จะพระเจ้าอ 거예요. วยพระพรอย่างมากก็เลยได้มีลูกแน่นอนซาราก็อาจจะมีความหวังแบบนั้นตอนแรกนะ 그런데 가나안에 들어와서도 แต่เมื่อเข้าในแผ่นดินคานาอันแล้ว 아이를 낳을 수 없는 거예요. ไม่สามารถมีลูกได้มันผ่านไปหลายปีแล้ว 사라가 가나안에 들어온 후 25년을 어떻게 살았을까요? ซาราก็ต้องรอ25 ปีนะครับช่วง25 ปีนะครับซาราก็เป็นก็ใช้ชีวิตยังไงครับ 하나님께서 주시겠다고 하신 약속은 자식은 안 주시지. แล้วก็พระเจ้าก็สัญญาแต่ยังไม่มีสัญญานะที่พระเจ้ากำลังจะประทานลูกแก่เขาแก่เธอ 서자로 낳은 이스마엘은 무럭무럭 자라지. แล้วก็อิสมาเอลนะครับเป็นลูกชายของสาวชายของคนหนึ่งในบ้านของเขาก็มันเติบโตอย่างรวดเร็ว 남편도 믿고 하갈도 มัน 미웠을 ก็เลีย 겁니다. ชังอับราฮัมสามีของเขาด้วยแล้วก็เลียชังฮากาก็เลียมันไม่พอใจกับทุกคนเลยในช่วงนั้นของซารานะครับ 낯선 땅에 와서 เขาก็มาในแผ่นดินแปลกหน้าเขาแผ่นดินคานาอันแล้ว
아는 사람이라고는 아무도 없는 그 땅에서 ไม่มีใครที่นะครับเธอรู้จัก 25년을 살았어요. ต้องใช้เวลาที่นั่น25 ปี 외국인으로 산다는 것은 정말 쉽지 않습니다. นะครับก็การที่นะครับเราอยู่ในต่างประเทศนะครับเป็นเรื่องที่นะครับไม่ค่อยง่ายนะครับไม่ค่อยง่ายนะครับ 저도 태국에서 외국인으로 이방인으로 살아가고 ผม 있습니다. ก็เป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับแล้วก็ที่อยู่ในเมืองไทย 동물원이나 놀이동산 가면 더 비싸요. 네? 동물원이나 놀이동산에 แล้ว 가면 ก็มันค่าครองชีพนะครับบางหลายอย่างนะครับรู้สึกว่ามันแพงกว่าเกาหลีจริง 이 외국에 살면 많은 문제들이 있습니다. ๆก็เลยอยู่ในต่างประเทศนะครับมันเกิดปัญหาหลายอย่างนะครับ 물론 문제가 없고 고민이 없는 인생이 어디 있겠습니까? ก็คือนะครับชีวิตมนุษย์ทุกคนนะครับก็มีปัญหาของเขาใช่ไหมครับมันทุกคนก็คล้ายๆกัน 하지만 이 문제를 안고 있는 그 장소가 어디냐에 따라 또 달라집니다. แล้วก็ปัญหานะครับคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่เราต้องคิดก็คือมันที่ไหนนะครับที่เราเจอปัญหานั้นที่ไหนอันนี้ก็น่าคิดนะครับเราก็เจอปัญหานั้นเกาหลีหรือเจอปัญหานี้นะครับในไทยนะครับเราก็ต้องคิดเรื่องนี้ด้วย 외국에 살면 가족밖에 없어요. นะครับถ้าเรานะครับอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะครับมีแต่ครอบครัวนะครับตอนแรกมีแต่ครอบครัวจริง 나이가 들어도 ๆแล้วก็เมื่อเราอายุมากขึ้นแล้ว 힘들면 부모님이 생각이 납니다. นะครับบางทีก็นะครับนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่รักเราเมื่อเราอายุมากแล้วนะครับแม่เป็นอายุมากแล้วก็เราก็นึกถึงความรักของคุณแม่เมื่อเราเจอปัญหานะครับ 그래서 전화를 해요. ก็เลยก็อาจารย์ก็โทรหาคุณแม่ 통화할 때마다 어머니는 이렇게 물어보십니다. แล้วคุณแม่ก็ถามกับอาจารย์เสมอนะครับในทุกครั้งที่คุยกันทางโทรศัพท์ 별일 없니? สบายดีไหมลูก 아픈 데는 없어? มันไม่มีอะไรที่ป่วยมีป่วยไหมหรือไม่ป่วยเป็นห่วงนะลูกอย่างนี้ 거의 나이가 40대 후반에 가까워지고 있는데도 อาจารย์ก็กำลังจะเข้าอายุ50แล้วนะครับ50แล้ว 아직도 부모님이 눈에는 어린 아이예요. แต่ในสายตาของคุณแม่นะครับเป็นลูกคนหนึ่งของคุณแม่ที่คุณแม่ต้องห่วงใย 왜 별일이 없고 왜 아픈 데가 없겠어요? ก็ข้าพเจ้าก็มีนะครับปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วก็บางทีก็ป่วยหนักนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ 그런데 말 못해요. แต่ไม่อยากจะพูดกับคุณแม่ว่าป่วยอยู่หรือไม่สบายยังไงมีปัญหาอะไรไม่อยากจะพูดให้คุณแม่ฟัง 걱정하시고 못 주무실까봐 말을 할 เพ 수 ราะว่าคุณ 없습니다. แม่ก็อาจจะเป็นห่วงมากกว่าเดิมนะครับก็เลยข้าพเจ้าไม่ยอมพูดแล้วก็บอกว่าสบาย 그래서 힘든 일이 있어도 ก็เลยก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับหลายครั้ง 부모님한테 말씀을 드리지 못하고 แต่ไม่ยอมพูดนะครับให้พ่อแม่ทราบพ่อแม่รู้ 그 말 못한 고민 แล้วก็สิ่งที่ข้าพเจ้าไม่กล้าพูดกับพ่อแม่ 하나님께 다 เอา 털어놓습니다. สิ่งนั้นมานะครับเปิดเผยแล้วก็พูดให้พระเจ้าฟัง 너무 마음 편하게 แล้ว 털어놓습니다. ก็มันโดยความเต็มที่โดยความสบายใจโดยการไว้วางใจมันเอาทุกอย่างมาเปิดเผยให้พระเจ้ารู้ให้พระเจ้าเห็น 그래서 기도가 좋고 ก็เลยข้าพเจ้าชอบการอธิษฐานจริง 그 기도를 다 들어주시는 하나님이 좋습니다. 저희는 고작 3년 정도 살았지만ขอโทษครับข้าพเจ้าก็อยู่มา3 ปีแล้ว 사라는 25년을 살았습니다. ซาร่าก็ต้องอยู่ที่นั่น25 ปี 얼마나 힘들었겠어요. ก็มีความยากลำบากจริงๆสำหรับซาร่าแน่นอน 가족이라고 해야 남편과 자신 둘뿐이었습니다. ก็มีแต่อับราฮัมสามีของเธอคนเดียวในครอบครัวของเขา 사라가 웃고 산 날이 며칠이나 되었을까요? ไม่ค่อยมีวันนะครับหลายวันที่ซาร่าสามารถหัวเราะได้ 사라도 어쩌면 이삭을 낳고서야 비로소 처음 웃었을지도 모릅니다. ก็ซาร่าก็ได้มีลูกอิสากแล้วอาจจะเป็นวันแรกที่เธอหัวเราะได้ 이처럼 우리가 생각하는 아브라함과 사라는 อย่างนี้นะครับก็อับราฮัมกับซาร่า 하나님의 축복을 차고도 넘치게 받아서 พวกเขาก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างล้นหลาย
행복하게 살았던 사람은 แล้ว 아니었을 ก็มี 거예요. ชีวิตที่สบายๆไม่ใช่อย่างนั้น 가나안에 들어왔을 때도 เมื่อเข้าในแผ่นดินคานาอันแล้ว 그는 언제나 광야의 삶을 ก็ 살았습니다. รู้สึกเป็นถิ่นทุรกันดารที่แห้งแล้ง 살고 있는 땅은 가나안이지만 แผ่นดินก็เป็นแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าสัญญาไว้ 그의 삶은 광야였습니다. แต่ชีวิตของเขาก็เป็นชีวิตถิ่นทุรกันดาร 우리도 พวกเราก็เช่นกันครับ 믿음 가운데 살고 ไม่ว่าเราก็มีความเชื่อในพระเจ้า 하나님의 돌보신 가운데 살아도 พระเจ้าดูแลเราอยู่ 하나님의 축복 가운데 และ 살아도 พระเจ้าไว้พระพรเราแม้เป็นอย่างนั้นนะครับ 말씀에 순종하며 살아도 แล้วก็เมื่อเราก็เชื่อฟังพระเจ้า 기도하며 살아도 แล้วก็อธิษฐานอย่างตั้งใจ 하나님과 동행하며 살아도 แล้วก็มีชีวิตในพระเจ้าในทุกวัน 우리네 인생 속에는 แต่ในชีวิตของเรา 언제나 흉년과 기근이 ก็มีฤดูแห้งแล้งมีกันดารอาหาร 함께 있다는 사실을 잊어서는 안 ก็อยู่ 됩니다. ในชีวิตของเรา 눈물도 없고 슬픔도 없고 บางทีนะครับไม่มีความ 아픔도 없고 고통도 없는 그런 가나안은 เสียใจหรือน้ำตาหรือความทุกข์ความเจ็บป่วยนะครับ 이 세상에 존재하지 않습니다. นะครับมันความขัดสนที่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีนะครับ 가나안은 젖과 꿀이 흐르는 땅이 아니라 แผ่นดินคานาอันก็แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำพึ่งและน้ำนมนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเท่าไหร่ 순종의 땅이에요. แผ่นดินคานาอันเป็นโรงเรียนแห่งการเชื่อฟังให้เราฝึกฝนเรื่องการเชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้า 가나안은 축복의 땅이라기보다 นะครับคานาอันนะครับเป็นแผ่นดินนะครับ 축복해 주시기 위해 주신 땅입니다. ที่พระเจ้ามอบกับเราทุกคนเพื่อพระเจ้าไว้พระพรเรา 하나님이 여러분에게 무엇을 명령하셨다면 ไม่ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรแก่เรา 내가 무엇을 감당해야 한다면 เราต้องทำอะไร 그 사명의 자리가 ที่นั้นนะครับ 가나안입니다. เป็นแผ่นดินคานาอันสำหรับชีวิตของท่าน 하나님께서 그 자리를 통하여 พระเจ้าจะใช้นะครับสถานการณ์นั้น 여러분을 축복해 주실 것입니다. แล้วก็อวยพรชีวิตของพี่น้องนะครับแน่นอนครับ 근데 그 시작이 기근으로 시작할지 몰라요. แต่อาจจะการเริ่มต้นนะครับมีการดานอาหารเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน 어려움부터 시작할 수 있어요. ความยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตของนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ 그럴지라도 แม้เป็นอย่างนั้น 그 안에 하나님의 선하신 뜻이 있음을 기억하시기 แต่ขอให้ 바랍니다. ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับเป็นพระพรและก็สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาดีๆกับชีวิตของพี่น้องนะครับอยู่ในความยากลำบากนั้น 사실 아브라함의 이야기의 주인공은 아브라함이 아니라 이삭입니다. แล้วนะครับตัวเอกนะครับที่เป็นบุคคลสำคัญในเรื่องราวของอับราฮัมก็คือไม่ใช่อับราฮัมเท่าไหร่แต่เป็นอิสักนะครับอิสัก 이삭이 어떻게 태어났는가를 보여주는 것이 아브라함의 이야기의 핵심이에요. ก็คือนะครับการเกิดของอิสักนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องอับราฮัมทั้งหมด 이삭과 야곱의 이야기도 마찬가지입니다. แล้วก็อิสักและยาโคบก็เหมือนกันนะครับ 이삭 이야기의 주인공은 야곱이에요. แล้วก็เรื่องอิสักนะครับในเรื่องอิสักทั้งหมดนะครับเป็นตัวเอกบุคคลสำคัญที่สุดก็คือยาโคบลูกของเขานะครับ 야곱의 이야기의 주인공은 요셉입니다. แล้วก็เรื่องยาโคบทั้งหมดนะครับใครสำคัญที่สุดในเรื่องยาโคบนะครับก็คือโยเซฟลูกของเขานะครับ 아브라함이 이삭을 낳고 อับราฮัมก็นะครับมีลูกอิสักของเขา 이삭이 야곱을 낳고 แล้วอิสักก็มีลูกก็คือยาโคบ 야곱이 요셉을 낳고 และยาโคบก็มีลูกของเขาก็คือโยเซฟนะครับ 그 요셉을 통해 어떻게 한민족이 이루어지게 되었는다는 แล้ 걸 วก็พ 보는 ระเจ้า 것이 ก็ใช้บุคคลเหล่านี้นะครับเพื่อจะสถาปนาชนชาติใหญ่ชนชาติหนึ่งคืออิสราเอล 창세기의 핵심입니다. ก็คือเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นสำคัญเรื่องสำคัญจากปฐมกาลทั้งเล่มนะครับ 만약 사라가 아이를 못 낳는 여인이었다면 ถ้านะครับซารานะครับมันไม่สามารถมีลูกได้ไม่สามารถคลอดลูกได้ 그들은 고향과 친척과 아버지의 집을 떠나 주저했을 거예요. นะครับพวกเขาก็อาจจะมันมีความรู้สึกมันกังวลเมื่อเขาต้องออกจากบ้านของบิดานะครับ 그들의 가장 큰 기도 제목인 แล้วหัวข้อการอธิษฐานที่สำคัญที่สุดของครอบครัวของอับราฮัม 자식에 대한 약속을 주셨어요. นะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องลูกของตนนะครับลูกชายลูกของตนที่สามารถทายาทที่สามารถมันสืบทอดเชื้อสายได้ 그래서 하나님께서 아브라함과 사라를 택하신 가장 큰 이유 중 하나가 เพราะฉะนั้นนะครับพระเจ้าเลือกอับราฮัมกับซาราด้วยสาเหตุอะไรครับเพราะอะไรครับ 그들에게 자식이 없었던 이유라는 사실을 อับ 무시할 รา 수 ฮัมกับ 없습니다. ซาราไม่มีลูกไม่สามารถมีลูกได้ตามสภาพของที่เป็นอยู่ของพวกเขาไม่สามารถมีลูกได้ก็เลยพระเจ้าสัญญากับสองคนนี้นะครับเรื่องนะครับลูกของพวกเขาเอง
이 부분은 그들에게 가장 연약한 부분이에요. อันนี้เป็นความอ่อนแอหรือความอ่อนแอของมนุษย์หรือสิ่งที่สองคนนี้ทำไม่ได้จริงๆนะครับต้องพึ่งพระเจ้าองค์เดียวถึงจะได้ 어디 가서도 말할 수 없는 부분이에요. กับสิ่งที่เขาไม่ยินดีแล้วก็ไม่สามารถพูดกับไม่อยากจะพูดกับใครสักคน 그런 하나님이 그들을 แต่ 선택하셨습니다. พระเจ้าเลือกสองคนนี้นะครับที่ไม่มีความสามารถที่จะมีลูกได้ 작년 11월에 제가 태국어 시험을 แล้ว 봤습니다. เดือนที่11นะครับเดือนที่11ปีที่แล้วข้าพเจ้าก็สอบนะครับภาษาไทยนะครับภาษาไทย 공식적인 언어 과정은 마쳤습니다. ก็คือหมายความว่าโรงเรียนสอนภาษาไทยก็มันเรียนมาปีครึ่งนะครับแล้วก็มันเสร็จ 하지만 แล้ว 여전히 태국어를 못합니다. แต่นะครับคะแนนสอบนะครับมันต่ำมากนะครับไม่ 그냥 공식적으로 끝난 겁니다. ก็คือนะครับโรงเรียนสอนภาษานะครับ1ปีครึ่งที่นะครับคณะมิชชันนารีนะครับกำหนดไว้นั้นก็เสร็จแต่คะแนนสอบก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 2년이 지난 지금 แล้วก็ผ่านมา2ปีแล้ว 더 이상 언어 공부가 아니라 แต่ตอนนี้นะครับก็คือไม่ใช่มันมีเรื่องมากกว่าการเรียนภาษาไทยนะครับ 사역을 하기 원했습니다. 네. 사역을 시작하길 원했습니다. ก็คือข้าพเจ้าปรารถนาที่จะเริ่มพันธกิจงานรับใช้พระเจ้าในประเทศไทยมากกว่านะครับการเรียนภาษาไทยนะครับ 아무리 책으로 언어 공부를 해도 ไม่ว่าตั้งใจเรียนภาษาไทยมากขนาดไหน 사람을 만나야 언어를 사용하기 ต้องมีโอ 때문에 กาสที่เจอแล้วก็ใช้ภาษาไทยกับคนไทยจริงๆนะครับถึงจะได้มีพัฒนา 사역을 하기 원했고 ก็เลยอยากจะเริ่มงานรับใช้พระเจ้า 또 사역을 시작하게 되면 แล้วเมื่อเริ่มพันธกิจรับใช้พระเจ้าแล้ว 더 많은 기도가 필요하기 และ 때문에 ต้องมีการอธิษฐานมากขึ้นสำหรับงานนั้นแน่นอน 나태해진 내 영성을 깨울 수 있으니 ก็สามารถนะครับจิตวิญญาณของข้าพเจ้าสามารถก็ตื่นตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันขยันมากขึ้นได้แน่นอนด้วย 올해는 꼭 뭔가를 해야겠다고 기도했습니다. ก็เลยนะครับปีนี้นะครับข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้ามาแล้วก็จะปรารถนาเริ่มพันธกิจงานรับใช้พระเจ้าในปีนี้ 하나님 나에게 아무것도 없습니다. พระองค์เจ้าข้าพเจ้าไม่มีอะไรสักอย่างในชีวิตของข้าพเจ้า 언어도 부족합니다. มันความสามารถการใช้ภาษาไทยก็ไม่เข้มแข็ง 교회를 개척할 돈도 แล้ว 없습니다. ไม่มีเงินไม่มีทุนที่เปิดคริสตจักรที่เช่าอาคารคริสตจักรได้ 뭐라도 하고 싶어요. แต่ข้าพเจ้าอยากจะทำเพื่อพระเจ้า 어떤 문이든 어떤 길이든 열어주시면 순종하겠습니다. ถ้าพระเจ้านะครับเปิดทางไหนข้าพเจ้าจะยอมไปทางนั้นแล้วก็เชื่อฟังทาง 이렇게 รับใช้พระเจ้าที่นั่น 아내와 기도하며 ก็อาจจะก็คุยกับภรรยาแล้วก็อธิษฐานมา 그렇게 시간이 흘러 แล้วก็ผ่านเวลา 2024년 작년 12월 31일이 되었을 때 แล้ว2000ปีที่แล้วนะครับเดือนวันที่21เดือนมีนานะครับปีที่แล้ว 전화 한 통이 왔습니다. แล้วก็มีโทรศัพท์นะครับจากคนหนึ่งนะครับโทรหาอาจารย์นะ 누가년 선교사님의 연락이 왔어요. 작년. ก็คืออาจารย์เหลียวโทรหาอาจารย์ ผมจำไม่ได้ปีที่แล้ว 1월 1일 만나자는 연락을 받았습니다. 11월 그렇죠 ตอนนี้ก็จำได้ ก็คือขอนัดเจอคุยกันวันที่1 มกราได้ไหมผมก็มันโทรหาอาจารย์แล้วก็คุยกัน 1월 1일 되자마자 선교사님 부부와 저희 부부는 만났습니다. ก็เลยนะครับอาจารย์ชินกับผมก็แล้วก็อาจารย์กับอาจารย์เราก็พบกันคุยกันวันที่1 มกราที่แล้ว 함께 협력 사역을 하자는 말씀을 제가 들었습니다. แล้วก็อาจารย์ก็เสนอให้ร่วมใจร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อประเทศไทยด้วยกันไหม 저는 기도해 왔습니다. แล้วอาจารย์ก็อธิษฐานมานะครับตั้งแต่ต้นปีที่แล้วก็อธิษฐานมา 어떤 문이 열리든 ทางไหนที่พระเจ้าเปิดให้ข้าพเจ้าไปรับใช้ 순종하겠다고 ข้าพเจ้าจะยอมเชื่อฟังแล้วก็ไปตามทางนั้น 하지만 기도할 시간을 달라고 했습니다. แต่ก็อาจารย์ก็ขอสักเวลาสัก1 เดือนเพื่อจะอธิษฐานถามกับพระเจ้า 그래서 저희 가족들에게만 이 사실을 อาจารย์ 얘기했습니다. ก็นะครับแจ้งเรื่องนี้ให้ครอบครัวของอาจารย์ที่อยู่เกาหลีนะครับก็เป็นผู้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่อธิษฐานอย่างจริงจังนะครับให้ทราบ 그렇게 3주가 지나 แล้วก็3สัปดาห์ก็ผ่านไปแล้ว 저희 고모한테 연락이 왔습니다. แล้วก็มันคนหนึ่งที่เกาหลีนะครับโทรติดต่อมา 그러면서 새벽에 보여주신 그 환상을 보여줬습니다. แล้วก็คนนั้นนะครับก็บอกว่าเห็นนิมิตภาพหนึ่งเมื่อ 그러면서 อธิษฐานเพื่อหลานคนนี้นะ 그러면서
하나님께서 함께 사역하기 원한다고 แล้ว 저에게 คน 말씀을 นั้นก็บอก 했습니다. ว่าพระเจ้าปรารถนาให้หลานที่รักไปรับใช้พระเจ้ากับอาจารย์ลิว 저도 동일한 마음을 받아서 ก็เลยข้าพเจ้าก็ได้คำตอบก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าก็ได้คำตอบจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน 지금 여기에 있습니다. ก็เลยตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่นี่นะครับ 그런데 한편으로는 แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ 나는 언어를 못하는데 ข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยมีความสามารถในการใช้ภาษาไทยได้ 내가 뭘 할 수 있지? ข้าพเจ้าทำอะไรได้ในพันธกิจที่อาจารย์ลิวทำช่วยได้ยังไง 왜 선교사님은 ทำไมอาจารย์ลิว 내 실력을 아시면서 นะครับรู้ว่าความสามารถของอาจารย์ลีนะครับมันในการภาษาไทยนะครับมีไม่มากเท่าไหร่ 왜 함께 하자고 แต่ 제안하시지? ทำไมอาจารย์ลิวเสนอมันให้มาร่วมรับใช้ด้วยกันทำไม 하나님은 พระเจ้านะครับ 부족해도 사용하십니다. นะครับแม้ว่าเราเป็นคนที่นะครับไม่เรียบร้อยคนที่ขัดสนนะครับคนที่นะครับอ่อนแอแต่พระเจ้านะครับสามารถใช้เราได้นะครับ 부족하니까 사용하세요. เพราะอะไรครับเราเป็นผู้ที่ขัดสนเราเป็นผู้ที่อ่อนแอก็เลยพระเจ้าปรารถนาใช้เรา 아브라함과 사라도 อับราฮั 마찬가지입니다. มก็ซาราก็เหมือนกันนะครับ 하나님이 그들을 선택하신 이유는 พระเจ้าเลือกสองคนนั้นเพราะอะไรครับ 그들의 믿음이나 성품이 아니라 ไม่ใช่นะครับก็ความเชื่อหรือสิ่งที่ดีๆนะครับในชีวิตของเขาก็เลยเลือกพวกเขาไม่ใช่นะครับ 그들의 결정적인 약점 때문입니다. ก็คือพระเจ้าเลือกอับราฮัมกับซาราเพราะความอ่อนแอของสองคนนี้นะครับเป็นช่องทางที่พระเจ้าเข้าไปทำงานได้ใช่ไหมครับ 사라가 아이를 순풍순풍 잘 낳았다면 ถ้าซารานะครับมีสามารถคลอดลูกนะครับมันยังเก่งนะครับยังเก่งอย่างนี้ 하나님은 아브라함 부부를 선택하지 พระเจ้า 않으셨습니다. อาจจะไม่เลือกซาราแน่นอนนะครับไม่เลือกอับราฮัม 사라가 아이를 낳지 못하기 ซาราไม่มี 때문에 ความสามารถอายุมากแล้วก็ไม่มีความสามารถในการคลอดลูกได้ 그런 여인을 선택하셔서 พระเจ้าเลือกซาราคนนี้ 하늘의 별만큼 นะครับแล้วก็ให้มันนะครับสว่างใน바다의 모래알 ก็คือ 만큼 นะครับมันเท่ากับดวงดาวในท้องฟ้าแล้วก็เม็ดทรายในทะเลนะครับพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมก็มีมากขนาดนั้น 그들의 후손이 번성하도록 เชื้อ 축복하셨습니다. สายของอับราฮัมก็มีมากขนาดนี้นะครับ 이처럼 하나님은 어떤 일을 하시고자 할 เพ 때 ราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้านะครับกำลังจะเริ่มงานในชีวิตของเรา 그 일을 잘할 수 있는 사람만을 선택하는 것이 아니라 ก็คือพระเจ้าเลือกคนที่เก่งๆคนที่มีความสามารถเท่านั้นไม่ใช่นะครับ 그 일에 전혀 적합하지 않는 คนที่ 사람도 ไม่เหมาะกับงานนั้นนะครับพระเจ้าเลือก 택하셔서 하나님이 하나님이심을 드러낸다는 แล้วพระ 사실을 เจ้าแสดงความยิ่งใหญ่ฤทธานุภาพของพระเจ้าผ่านทางคนที่อ่อนแอคนนั้นนะครับ 잊지 마시기 อย่า 바랍니다. ลืมนะครับสิ่งนี้ 왜냐하면 เพราะว่า 주님의 일은 งานของพระเจ้า 사람이 하는 것이 아니라 하나님이 하시는 ไม่ 것이기 ใช่งานที่มนุษย์ 때문입니다. ทำนะครับเป็นงานที่พระเจ้าทำผ่านทางมนุษย์ 하나님은 왜 아브라함과 사라를 25년이나 기다리게 했을까요? ทำไมพระเจ้านะครับให้อับราฮัมกับซารารอ25ปีทั้ง25ปีนะครับ 아직 믿음이 없는 아브라함을 영적으로 훈련시키기 위해서일까요? นะครับอาจจะเป็นสาเหตุที่ให้อับราฮัมฝึกฝนเรื่องความเชื่อให้เข้มแข็งขึ้นหรอครับ 중요한 이유가 있습니다. มีสาเหตุนะครับที่เราได้เจอนะครับก็คือ 그들이 제로 나띵이 될 때까지 기다리셨던 거예요. ก็คือนะครับก็คือให้อับราฮัมกับซาราครับถึงความผิดหวังที่สุดเลยนะครับก็คือไม่มีความหวังอะไรสักอย่างในตัวของเขานะครับพระเจ้าใช้เวลา25ปีให้อับราฮัมกับซารารู้ตัวว่าไม่มีความสามารถไม่มีความหวังอะไรในชีวิตของเขาเลย 그들이 인간적인 방법으로 절대 아이를 낳을 수 없을 때까지 기다리신 ก็พระเจ้า 것입니다. รอคอยวันเวลาของพระเจ้านะครับถึงเวลาที่อับราฮัมกับซาราไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆเพื่อการมีลูกของตัวเอง 그래서 25년이 걸린 ก็เลย 거예요. ใช้เวลา25ปีเพื่อให้ชีวิตของสองคนนี้ว่างเปล่ามีเหลือแต่พระเจ้า 하나님은 아브라함이 남자로서의 능력을 완전히 상실할 때까지 그가 늙을 때까지 그들을 기다리게 하신 พ 겁니다. ระเจ้าก็รอนะครับให้อับราฮัมรอนะครับถึงนะครับวัยชรามากนะครับจนกว่าจะได้ไม่สามารถมีลูกได้ 요셉도 애굽에 끌려가기 전까지 얼마나 แล้วก็ 승승장구했습니까? โยเซฟก็เป็นคนที่นะครับได้รับ
ความการเลี้ยงดูที่ดีกว่าพวกพี่ได้รับความรักมากกว่าพวกพี่ใช่ไหมครับตอนเด็กของโยเซฟนะครับโยเซฟ 아버지의 사랑을 독차지하고 옷도 제일 좋은 เขา 옷을 ก็มีเสื้อ 입었습니다. ผ้าดีนะครับดีกว่าเสื้อผ้าของพี่พวกพี่ด้วย 하지만 요셉도 영이 될 때까지 하나님은 แต่พระเจ้า 기다리셨습니다. ก็รอนะครับถึงวันเวลาที่โยเซฟไม่มีอะไรที่เหลือมีเหลือแต่พระเจ้าในชีวิตของเขาพระเจ้าก็รอวันเวลานะครับให้ถึงช่วงนั้น 영이 되세야 하나님은 그를 가장 인생의 높은 곳으로 올려놓으셨습니다. แล้วก็เมื่อนะครับถึงเวลาที่โยเซฟเหลือแต่พระเจ้าไม่มีอะไรที่เหลือในชีวิตของเขาพระเจ้าก็เริ่มใช้ชีวิตของโยเซฟนะครับมากขึ้น 모세도 궁중에서 자라면서 왕자의 교육을 และโม 받았습니다. เสสนะครับเป็นเหมือนชีวิตเป็นเหมือนเจ้าชายคนหนึ่งในอาณาจักรอียิปต์ใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับการศึกษาที่ดีมากๆนะครับในอียิปต์ 하지만 하루아침에 도망자가 되어 광야로 แต่ 도망갔습니다. เขาก็นะครับก็มันวันหนึ่งนะครับถึงวันหนึ่งแล้วเขาก็ถูกขับไล่เขาต้องหนีนะครับต้องซ่อนตัวนะครับห่างไกลจากคนอียิปต์ 40년 동안 양을 치며 살았습니다. เขาก็ใช้เวลาประมาณ40 ปีนะครับแล้วก็โดยการเลี้ยงดูฝูงแกะของคนหนึ่งนะครับก็รอเวลาของพระเจ้าสักทั้ง40 ปีแล้ว 모세도 영이 됐습니다. นะครับโมเสสก็เป็นชีวิตที่สูญเปล่านะครับที่ไม่มีอะไรเหลือมีแต่พระเจ้า 그러면서 이렇게 말합니다. 내가 누구이기에 바로에게 가며 이스라엘 자손을 ก็เลยเขา 애굽에서 ก็บอกกับพระ 인도해냅니까? เจ้าว่าข้าพเจ้าเป็นใครสามารถเฝ้ากษัตริย์ของอียิปต์ได้ข้าพเจ้าเป็นใครมันไปสามารถไปเสนอนะครับให้คนอิสราเอลคนอียิปต์ฟังเราได้ 모세의 이 말을 듣자마자 하나님은 합격이라고 นะครับ 말합니다. เมื่อพระเจ้าฟังคำบอกของโมเสสอย่างนี้นะครับข้าพเจ้าไม่มีความสามารถก็เลยพระเจ้าเริ่มตรัสว่าอันนี้มันสอบผ่านแล้วเราจะเริ่มใช้ชีวิตของเจ้ามากขึ้น 이렇게 영에 이르기까지 하나님의 역사를 이룬 성경 인물들이 너무 ให้เราถึง 많습니다. ศูนย์นะครับศูนย์ที่ไม่มีอะไรที่เหลือในชีวิตของเรา 나오미도 그랬고요. นาโอมีก็เหมือนกัน 다윗도 กษัตริ 그랬고요. ย์ดาวิดก็เหมือนกัน 엘리야도 เอลียาก็เหมือนกัน 심지어 최고 엘리트 랍비인 바울도 แล้วก็ 그랬습니다. อาจารย์เปาโลก็เช่นกันนะครับ 왜 우리는 아무것도 할 수 없는 그런 연약한 존재가 되어야 합니까? ทำไมเราก็ต้องยอมเป็นคนที่อ่อนแอคนที่ขัดสนนะครับจนถึงเวลาศูนย์เปล่าอย่างนี้นะครับเพราะอะไรครับ 하나님은 우리가 너무 약해서 쓰지 못하실 때보다 ก็คือนะครับก็พระเจ้าก็ปรารถนาใช้เนี่ยถูกไหม 우리가 너무 강해서 쓰지 못하실 때가 더 많기 เพราะว่าพระเจ้า 때문입니다. นะครับปรารถนาใช้ชีวิตของเราสำหรับงานของพระเจ้าแต่เมื่อเรามีความสามารถเมื่อเรามีความอวดตัวเมื่อเรามีความยโสหรือความเก่งๆของตัวเองนะครับพระเจ้าก็ไม่สามารถใช้เราได้ 부족할 경우 채워놓으면 됩니다. นะครับแต่ถ้านะครับเราก็เป็นชีวิตที่นะครับมันขัดสนหลายอย่างแล้วก็ไม่มีความสามารถไม่มีความเก่งอะไรสักอย่างแต่พระเจ้าก็เริ่มเติมเต็มชีวิตของเขาให้นะครับเต็มล้นด้วยความสามารถของพระเจ้า 하지만 강한 사람은 내려놓게 해야 하는데 นะครับแต่นะครับคนที่แข็งแกร่งหรือคนที่มีความอวดตัวนะครับพระเจ้าก็ให้เขานะครับมันทอดทิ้งสิ่งที่เขามีใช่ไหมครับ 그것이 너무 어려운 일이기 때문에 แต่สิ่งนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ค่อยง่าย 우리가 너무 강할 때 เมื่อเรามีความนะครับมันแข็งแกร่งของตัวเองมากเกินไป 하나님 우리를 광야로 들어가게 하셔서 더 내려놓고 บางทีพระเจ้าพาชีวิตของพี่น้องนะครับเข้าในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารเพื่อให้ชีวิตของพี่น้องถึงเวลาศูนย์เปล่าที่ไม่มีอะไรเหลือ 더 비우고 แล้วก็ให้เราก็มันยอมทิ้งทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยคิดว่าเป็นของเราหรือความสามารถของเราอย่างนี้ 더 죽이고 더 무릎을 꿇게 แล้ว 하십니다. ให้เรานะครับตายต่อชีวิตเก่าของเรานะครับให้เราคุกเข่าลงให้เราทอมตัวนะครับจนสุดจิตสุดกำลังนะครับถึงนะครับขั้นนะครับสุดๆเลยนะ 그래서 우리는 하나님께서 우리를 선택하실 때 เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเลือกเรานะครับ 우리에게 무엇을 원하고 계신지를 알아야 합니다. เราต้องรู้ว่าพระเจ้าปรารถนาอะไรในชีวิตของเรา 기도하면서 하나님께 물어봐야 됩니다. เราต้องอธิษฐานถามกับพระเจ้าด้วย 하나님 나 어떻게 할까요? ว่าพระองค์เจ้าข้าพเจ้าจะทำยังไงดีจะไปทิศทางไหนดี 그런 하나님의 뜻을 기다리는 것이 แล้วก็นะครับด้วยการอธิษฐานถามกับพระเจ้าแล้วก็รอคอยวันเวลาของพระเจ้า 우리에겐 너무나 중요합니다. นี่เป็นสิ่งสำคัญมากมายในชีวิตของเราทุกๆคนนะครับ
기도하는 것만큼 중요한 것이 바로 기다림입니다. ก็เลยนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเท่ากับการอธิษฐานก็คือการรู้จักรอคอยวันเวลานะครับถึงพระเจ้า 하나님의 시간과 우리의 시간은 완전 다릅니다. เพราะว่านาฬิกาของมนุษย์กับนาฬิกาของพระเจ้านะครับแตกต่างกันมาก 그래서 우리의 시간을 하나님의 시간에 맞춰야 ก็ 합니다. เลยนะครับเราก็ควรให้นาฬิกาของมนุษย์นะครับมันถูกปรับตามนาฬิกาของพระเจ้า 한국의 대부분의 교회에는 새벽 기도회가 ค 있습니다. รับในคริสตจักรส่วนใหญ่นะครับมีประชุมการอธิษฐานตอนเช้าตรู่ตี 5ทุกคริสตจักร 새벽 기도를 가려고 집을 나설 때면 캄캄합니다. เมื่อเราออกจากบ้านตอนตี 5นะครับก็มืดนะครับมืด 그러나 기도를 마치고 나오면 세상은 환히 แล้วก็ 밝게 เมื่อเรา 있습니다. ประชุมเสร็จแล้วก็ออกจากคริสตจักรนะครับมันโลกก็กลายเป็นมันที่สว่างมากนะครับที่สว่างแล้ว 우리가 어둠 속에서 기도하는 동안에 ในช่วงเวลาที่เรากำลังอธิษฐานในความมืด 하나님은 아침을 만들고 ก็ 계셨던 พระเจ้า 것입니다. กำลังสถาปนาความสว่างตอนเช้าให้เรา 인생의 반중에 기도할 때 นะครับเมื่อเราเริ่มอธิษฐานนะครับ 하나님은 우리를 위해 아침을 만들고 계신다는 사실을 기억하시기 ช่วงเวลาที่เรา 바랍니다. อธิษฐานในความมืดสถานการณ์นะครับที่มืดนะครับพระเจ้ากำลังสถาปนาความสว่างนะครับในชีวิตของเราด้วย 하나님은 아무것도 안 하시고 침묵하는 것처럼 보이지만 นะครับแม้ว่าพระเจ้านะครับเราก็ดูว่าพระเจ้าไม่ทำอะไรในช่วงเวลาที่เรารอคอยนะครับรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง 지금 이 순간에도 네, 무언가를 청이 준비하고 พระ 계십니다. เจ้ากำลังเตรียมนะครับสิ่งบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราที่อธิษฐานอยู่นะครับ 하나님은 결코 서두르지 พระ 않으십니다. เจ้าเป็นไม่รีบเท่าไหร่ครับไม่รีบเท่าไหร่ 서두르지 마라. ก็เลยแล้วก็บอกกับเราว่าอย่ารีบ 조급해하지 마라. แล้วก็อย่าอุอิด 광야는 서두른다고 빨리 빠져나올 수 있는 곳이 아니다. ทินทุรกันดารนะครับต้องเป็นที่เราต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะผ่านได้ 광야에서는 누구나 오래 참고 ทินทุร 기다려야 กันดาร 한다. นะครับต้องมีความอดทนยาวนาน 사랑하는 성도 여러분, พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ 우리의 기다림은 헛되지 않습니다. การรอคอยของพี่น้องทุกท่านนะครับก็มีคุณค่ามีประโยชน์มากมาย 하나님은 신실하시며 พระเจ้าเป็นผู้ซื่อสัตย์ 그분의 약속은 반드시 แล้ว 이루어집니다. คำสัญญาของพระเจ้าทุกเรื่องนะครับจะถูกสำเร็จในชีวิตของผู้ที่แสวงหาแน่นอน 아브라함이 기다림 속에서 믿음을 지켰듯이 อาบรามก็ได้รักษาความเชื่อด้วยการรอคอยวันเวลาของพระเจ้า 다윗이 광야에서 인내했듯이 ดาวิดก็ได้มีความอดทนนานในชีวิตที่มีความยากลำบากความทุกข์ 우리도 하나님을 신뢰하며 기다릴 때 เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรานะครับรอคอยวันเวลาของพระเจ้าด้วยการไว้วางใจในพระองค์ 가장 좋은 것을 예비하시는 하나님을 경험하게 될 เราก็ 것입니다. จะมีประสบการณ์แน่นอนนะครับที่ได้เห็นว่าพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราสำหรับชีวิตของเรา 광야에 있는 우리에게 필요한 것은 นะครับสิ่งสำคัญนะครับที่ทินทุรกันดาร 조급함이 아니라 믿음이며 ก็ไม่ใช่ความรีบนะครับแต่ความเชื่อนะครับ 불안이 아니라 소망입니다. ไม่ใช่ความเป็นห่วงความอุดอินนะครับแต่ต้องมีก็คือความหวังนะครับความหวัง 기다림 속에서도 기도하며 แล้วก็นะครับรอด้วยการอธิษฐาน 하나님을 더 의지하며 แล้วก็พึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นช่วงนั้น 그분의 준비하신 놀라운 은혜를 기대하며 나아가는 저와 여러분 되길 간절히 ก็เลย 소망합니다. ขอให้เราทุกคนนะครับเป็นผู้ที่รอคอยวันเวลาของพระเจ้าด้วยความหวังในพระองค์นะครับด้วยกัน